คุณเคยสงสัยไหมครับว่าทำไมสิ่งก่อสร้างที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกโบราณไม่ว่าจะเป็นมหาพีระมิดแห่งอียิปต์ชิเชนอิตซาในเม็กซิโกหรือแม้แต่ปราสาทหินพนมรุ้งในประเทศไทยถึงต้องถูกสร้างให้หันหน้าไปในทิศทางที่จำเพาะเจาะจงและแม่นยำระดับมิลลิเมตรอย่างน่าประหลาดในทางรหัสลับประวัติศาสตร์ห่วงเวลาหนึ่งของเดือนมีนาคมถูกขนานนามว่าวันประตูมิติเปิดวันที่โลกอยู่ในสภาวะสมดุลที่สุดจนม่านกั้นระหว่างโลกมนุษย์และพลังงานจักรวาลบางลงพอดิบพอดีและในวันนี้เองแสงอาทิตย์จะทำหน้าที่เป็นกุญแจทองคำที่จะชี้ทางไปสู่สิ่งที่ตำนานเรียกว่าสมบัติของเทพเจ้าแต่คำถามที่เหล่านักคิดพยายามหาคำตอบมานานนับศตวรรษคือคนโบราณที่ไม่มีเทคโนโลยีระดับสูงพวกเขาประดิษฐ์กุญแจดอกนี้ขึ้นมาได้อย่างไรวันนี้ Just Law จะพาทุกคนไปแกะรอยรหัสลับที่ซ่อนอยู่หลังแสงอาทิตย์อะไรคือเครื่องมือที่ใช้สร้างประตูมิติเหล่านี้และสมบัติที่ว่านั้นคืออะไรกันแน่เรามาเริ่มกันที่จุดที่ใกล้ตัวที่สุดครับณปราสาทหินพนมรุ้งห่วงเวลาหนึ่งของเดือนมีนาคมของทุกปีแสงอาทิตย์จะวิ่งเป็นเส้นตรงลอดผ่านช่องประตูทั้ง15ช่องพร้อมกันพอดิบพอดีราวกับประตูมิติถูกเปิดออกเพื่อให้พลังงานจากสวรรค์อาบลงบนศิวลึงใจกลางปราสาทรหัสชุดเดียวกันนี้ปรากฏขึ้นทั่วโลกครับที่อียิปต์หากคุณไปยืนอยู่ตรงหน้าสฟิงซ์คุณจะเห็นดวงอาทิตย์ตกดินพอดิบพอดีที่ไหล่ขวาของมันซึ่งชี้ไปยังทิศตะวันตกตรงเป๊ะหรือที่เม็กซิโกแสงจะส่องให้เห็นหมู่เทพเจ้าเลื้อยลงมาจากพีระมิดชิเชนอิตซานี่คือประตูมิติที่ถูกจูนไว้กับจักรวาลหากตำแหน่งคลาดเคลื่อนเพียงองศาเดียวแสงกุญแจดอกนี้จะไม่มีวันไขประตูได้สำเร็จแล้วคนเมื่อหลายพันปีก่อนที่ไม่มี GPS ไม่มีกล้องเลเซอร์เขาเอาความแม่นยำระดับเทพเจ้าแบบนี้มาจากไหนทำไมคนละซีกโลกคนละวัฒนธรรมถึงได้นัดหมายกันสร้างสิ่งที่รับกับแสงอาทิตย์ในห้วงเวลาหนึ่งของเดือนมีนาคมเหมือนกันหมดมันมีจารึกที่หายไปชิ้นไหนหรือไม่ที่เคยบอกพิกัดเหล่านี้ให้กับมนุษยชาติหรือว่าโลกใบนี้เคยมีอารยธรรมที่รุ่งเรืองและเชื่อมต่อกันด้วยรหัสลับชุดเดียวกันมาก่อนก่อนที่เราจะไปดูเครื่องมือที่พวกเขาใช้เราต้องเข้าใจก่อนว่าสมบัติเทพเจ้าที่ประตูมิตินี้เปิดออกเพื่อบอกทางเราคืออะไรในคัมภีร์โบราณหลายฉบับระบุว่าสมบัติที่แท้จริงไม่ใช่ทองคำที่ฝังอยู่ใต้ดินแต่มันคือปัญญาญาณหรือความลับในการจูนพลังงานของมนุษย์ให้เข้ากับจักรวาลเพื่อความรุ่งเรืองและสถาปนาอำนาจของกษัตริย์ที่เปรียบเสมือนสมมุติเทพคนโบราณเชื่อว่าใครก็ตามที่ถือครองกุญแจทองคำที่ใช้คำนวณทิศทางดวงดาวได้แม่นยำผู้นั้นคือผู้ถือครองสมบัติของพระเจ้าแต่นี่แหละครับคือความย้อนแย้งเพราะยิ่งเราพยายามหาเทคโนโลยีไฮเทคที่ใช้สร้างมันเรากลับยิ่งมืด8ด้านจนกระทั่งเราได้พบกับรหัสลับที่เรียบง่ายที่สุดแต่ทรงพลังที่สุดเอาละครับมาถึงช่วงเฉลยปริศนาที่ทุกคนรอคอยกุญแจที่ใช้สร้างประตูมิติให้แม่นยำระดับมิลลิเมตรนี้ไม่ใช่ปาฏิหาริย์จากต่างดาวแต่มันคือภูมิปัญญาที่เรียกว่า Sundial หรือนาฬิกาแดดครับคนโบราณไม่ได้ใช้เครื่องมือนี้แค่เพื่อบอกเวลาเหมือนที่เราเข้าใจในปัจจุบันแต่มันคืออุปกรณ์คำนวณพิกัดจักรวาลที่บันทึกไว้ในคัมภีร์ดาราศาสตร์โบราณก่อนจะถูกส่งต่อผ่านยุคสมัยในฐานะกุญแจที่เที่ยงตรงที่สุดเท่าที่มนุษย์เคยมีมาวิธีการของมันดูเรียบง่ายจนน่าตกใจครับพวกเขาใช้เพียงไม้1อันและวงกลมบนพื้นเท่านั้นเองโดยเริ่มจากการปักไม้ลงบนพื้นราบและวาดวงกลมล้อมรอบไม้นั้นไว้จากนั้นพวกเขาจะเฝ้าสังเกตทางเดินของเงาปีแล้วปีเล่าจนกระทั่งในวันที่20มีนาคมหรือวันวสันตวิสุวัตหรือที่ภาษาอังกฤษเรียก Vernal Equinox Day ค
ความลับสำคัญก็ถูกเปิดเผยเพราะนี่คือวันเดียวในรอบปีที่เงาของดวงอาทิตย์จะเคลื่อนที่ลากผ่านวงกลมเป็นเส้นตรงพอดิบพอดีตั้งแต่เช้าจรดเย็นเส้นตรงจากเงาในวันนี้แหละครับคือกุญแจทองคำที่เที่ยงตรงที่สุดในจักรวาลมันคือเส้นทิศตะวันออกตะวันตกแท้ที่แม่นยำยิ่งกว่าเข็มทิศพกพาในยุคปัจจุบันเสียอีกกุญแจดอกนี้เองที่ทำให้ชาวอียิปต์วางฐานมหาพีระมิดให้ขนานกับแกนโลกได้เป๊ะและทำให้ชาวขอมโบราณส่องเจาะช่องประตูพนมรุ้งทั้ง15ช่องให้แสงลอดผ่านเป็นเส้นตรงเดียวกันได้สำเร็จโดยไม่มีค่าความคลาดเคลื่อนเลยแม้แต่น้อยขณะเดียวกันที่เม็กซิโกชาวมายาก็ยกระดับภูมิปัญญานี้ไปอีกขั้นพวกเขาใช้กุญแจดอกเดียวกันนี้คำนวณองศาความชันของพีระมิดกุกุลคารเพื่อให้เงาจากขอบอาคารตกลงมาทับซ้อนกันพอดิบพอดีจนเกิดเป็นรูปตัวงูเทพเจ้าที่กำลังเลื้อยลงมาสู่โลกมนุษย์เฉลยของเรื่องนี้จึงไม่ใช่ปาฏิหาริย์จากฟากฟ้าแต่คือวิชาเรขาคณิตจากธรรมชาติคนโบราณไม่ได้รอคอยโชคชะตาแต่พวกเขาใช้นาฬิกาแดดเปลี่ยนโลกทั้งใบให้เป็นเครื่องคำนวณและใช้ดวงอาทิตย์เป็นไม้บรรทัดเพื่อสร้างประตูมิติเชื่อมโยงโลกและสวรรค์เข้าด้วยกันการที่แสงลอดช่องประตูหรือเงางูที่ปรากฏขึ้นไม่ใช่แค่ความบังเอิญทางการก่อสร้างครับแต่มันคือศิลาจารึกที่ถูกแกะสลักไว้เพื่อบอกเราว่ามนุษย์เรามีความสามารถในการจูนตัวเองให้เข้ากับจักรวาลมานานนับพันปีแล้วเพียงแต่เราอาจจะลืมวิธีการที่เรียบง่ายแต่ทรงพลังเหล่านี้ไปตามกาลเวลาเท่านั้นเองครับสุดท้ายแล้วความลับของวันที่ 20 มีนาคมและกุญแจที่เรียกว่านาฬิกาแดดบอกอะไรเรามันบอกเราว่าสมบัติเทพเจ้าที่แท้จริงอาจไม่ใช่ทองคำที่ซ่อนอยู่ในห้องลับแต่มันคือปัญญายาณที่มนุษย์โบราณทิ้งไว้ให้เราเห็นผ่านแสงแดดและเงาวันที่กลางวันยาวเท่ากับกลางคืนคือวันที่โลกกำลังแสดงสภาวะสมดุลสูงสุดให้เราเห็นเป็นวันที่โลกไม่เอ็นเอียงเข้าหาความมืดและไม่หันหนีแสงสว่างบรรพบุรุษของเราใช้ความนิ่งและความอดทนในการเฝ้าสังเกตนาฬิกาแดดเพื่อหาจุดสมดุลนั้นแล้วนำมาสร้างเป็นกุญแจทองคำที่ไขประตูมิติเชื่อมโยงมนุษย์เข้ากับจักรวาลพวกเขาพิสูจน์ให้เราเห็นว่าเมื่อใดที่เราเข้าใจกฎของธรรมชาติเมื่อนั้นเราจะสามารถสร้างปาฏิหาริย์ที่อยู่เหนือกาลเวลาได้ในยุคที่เรามี GPS และเทคโนโลยีล้ำสมัยเราอาจจะเดินเร็วขึ้นแต่เรากลับมองเห็นน้อยลงวันวสันตวิสุวัตปีนี้เมื่อแสงแรกส่องลอดประตูมิติที่คุณรู้จักผมอยากให้ลองนึกถึงความเรียบง่ายของไม้หนึ่งอันและวงกลมบนพื้นดูนะครับแล้วคุณจะรู้ว่ากุญแจที่จะไขไปสู่ความสำเร็จและปัญญาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดมันซ่อนอยู่ในความสมดุลของชีวิตคุณนั่นเองขอบคุณที่ร่วมเดินทางถอดรหัสลับไปกับ Just Law ในวันนี้และคุณล่ะครับพร้อมที่จะใช้กุญแจแห่งความสมดุลนี้เปิดประตูมิติของตัวเองหรือยังคอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับถ้าชอบเรื่องราวเจาะลึกที่เปลี่ยนมุมมองประวัติศาสตร์แบบนี้อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวไปรับแสงแห่งความสมดุลก่อนครับสวัสดีครับ